สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับผมก็สงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับครับผมครับผมอย่าลืมใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัวแล้วก็อย่าลืมรดน้ำดำหัวใหญ่กันด้วยนะครับใช่ครับแล้วก็ขอทุกคนเดินทางกลับบ้านเดินทางไปที่กันอย่างปลอดภัยนะครับครับผมก็ขอให้ปีใหม่ไทยปีนี้เป็นปีที่มีความสุขทุกคนเลยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย